ก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับเจนนี่ได้หมดทัศสดชื่นเนี่ยไลฟ์มาราธอนมา3 วันแล้วนะครับผมได้พักนิดเดียวคนจ้างอินฟูต่างๆจ้างไลฟ์ขายของเนี่ย5 ที 10 นาทีที่4-5 หมื่นบาทเลยทีเดียวนะครับเรียกว่ายอดเข้ามาปังๆหลายๆพันออเดอร์เลยทีเดียวนะครับคนละ50,000ฟันรายได้ไม่รู้กี่10 ล้านกี่ร้อยล้านแล้วนะครับสำหรับเจนนี่แต่ชาวเน็ตบางกลุ่มเริ่มไม่อินเพราะว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะกับแม่ไลฟ์สดร้องห่มร้องไห้เกี่ยวกับประเด็นต่างๆนานามากมายแล้วมาไลฟ์สดอวดยอดที่ได้นู่นนี่นั่นแต่บางคนก็บอกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสน้ำขึ้นให้รีบตักก็กระแสดีก็ขายของไม่เห็นจะแปลกอะไรก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนแล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ผมเฉยๆมากกับเรื่องนี้ครับน้ำขึ้นให้รีบตัก